ลมเย็นมากนะคะคือตกทั้งวันเลยค่ะตกหยุดตกเสร็จแล้วก็แดดออกตกเสร็จแล้วก็แดดออกแล้วก็ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะตกทั้งวันฟ้าสั่งลา